และสนามเราเนี่ยตอนนี้เป็นสนามผมว่าดีอันดับหนึ่งคือเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกโคตรเพอร์เฟกต์เลยเพอร์เฟกต์ผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้มีนักฟุตบอลอย่างเดียวนะแฟนบอลเขาไม่ได้มาเชียร์แค่พวกผมเขามาเชียร์แล้วบิ๊กเกิลแฟนบอลไม่ดูหรอกบอลจะเป็นไงกลับบ้านไปอาจจะไม่รู้ด้วยวันนี้ 2-0 เราแพ้ไม่รู้เรื่องแล้วโหมีความสุขได้มาถ่ายรูปแนวอาชีพนักฟุตบอลครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ BG ปทุมยูไนเต็ดซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนจะเรียกว่าบางกอกกลาสแต่เดี๋ยวนี้เรียกว่า BG ปทุมยูไนเต็ดขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้ให้เรามาเยี่ยมสนามที่แบบโหสวยมากๆและที่สำคัญขอบคุณสำหรับเสื้อฟรีด้วย โอ้โหนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยดีใจมากอันดับแรกเลยหลายคนสงสัยพี่โค้ชพี่แนทหายไปไหนพี่โค้ชเนี่ยเข้าใจได้ลูกเพิ่งคลอดส่วนพี่แนทเนี่ยนัดไปแล้วประมาณ1 ชั่วโมงเราเลทมาเกือบ1 ชั่วโมงถามว่าพี่แนทไปไหนลงทางครับครับผมเอ้านั่นไงมาละมานี่ผมอยากเปิดตัวแบบนักฟุตบอลพอยเสียเวลาเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยคุณเห็นจากปกอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้เจชนาทิพย์จะมาให้ข้อมูลคุณว่าก่อนที่จะมาเป็นนักฟุตบอลไม่ว่าจะทีมชาติแบบมือโปรไปเล่นต่างประเทศเงี้ยทำยังไงมาบ้างแล้วปัจจุบันนี้ต้องทำอะไรบ้างก่อนอื่นสวัสดีครับเจครับเยอะเลยครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีปรับเงินได้ไหมเนี่ยมีคนมาสายเฮ้ยวงการเขามีไหมสมมติเราไม่มาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคงโดนยกเลิกสัญญาแล้วพี่ถ้าไม่มาซ้อมจริงหรอจริงมันค่อนข้างเข่งแล้วไม่ใช่นี่ถามจริงใครเอาเสื้อให้พี่เขาอะโอ้โหแบบโอ้โหไม่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตโอเวอร์ไซส์เท่ต้องยินดีด้วยนะคลอดลูกแล้วใช่ไหมยังไม่ใช่คนนี้ไม่ได้มามาถึงมันซัดรัวเลยเว้ยสมแล้วที่เป็นเพื่อนโอ๊ตปาโมดแต่วันนี้เข้าหัวข้อกันดีกว่าครับแนวอาชีพฟุตบอลให้เรานั่งเลยเจนั่งข้างล่างก็ได้ครับได้เจนั่งข้างบนสิเดี๋ยวผมนั่งข้างชอบตรงนี้แหละแต่พูดถึงพี่ๆตัวใหญ่อยู่นะแต่ผมนั่งกับพี่นัทถูกแล้วครับผมนอกจากไซส์คล้ายๆกันแล้วนี่เกิดวันเดียวกันด้วยนะจริงเหรอวันที่5ใช่5 ตุลาครับ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับจริงอันเนี้ยจริงอันนี้เรื่องจริงพวกเด็กตุลามักจะเอาแต่ใจจริงปะไม่ทุกคนก่อนจะไปถึงยุคปัจจุบันของเจนเอาเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นแบบนักบอลอาชีพมันต้องเรียนอะไรหรือว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจก่อนแรงบันดาลใจนะครับก็คงเป็นพ่อแหละคือพ่อผมชอบมาลาโดน่าสมัยก่อนเนี่ยพ่อบอกว่าพ่อเล่นฟุตบอลมีแต่ความไวเล่นอบตถ้าเราแก่ขึ้นความไวเราจะลดลงถูกไหมความสดหมดไปใช่แต่ถ้าคุณยิ่งคุณมีแต่ความไวแล้วความแก่มันแก่ขึ้นเนี่ยแล้วความไวมันลดลงเนี่ยทำให้คุณเล่นสู้เขาไม่ได้เพราะว่ามีเบสิกไม่ดีนั่นคือสิ่งสำคัญที่พ่อผมอยากจะมีลูกชายสักคนหนึ่งแล้วก็อยากให้เก่งเหมือนมาลาโดน่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่เป็นผมเพราะว่าพี่ชายมันไม่เล่นบังคับไม่ได้ก็ต้องมาเป็นลูกชายคนเล็กคุณเป็นคนจังหวัดอะไรนครปฐมครับเราเตะบอลที่แบบเหมือนกับว่าเราเริ่มมีแววแบบเฮ้ยคุณควรเตะบอลเป็นอาชีพเนี่ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่มีคนมาบอกอย่างเงี้ยไม่มีคนดูถูกมากกว่าครับแบบว่าตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยคือผมอยู่สามพรานเลยคือก็จะมีโรงเรียนในร้อยตำรวจสามพรานใช่ไหมพ่อก็ชอบจับไปซ้อมอยู่ตรงนั้นบ่อยแล้วก็เหมือนจะมีแบบพวกเพื่อนพ่อแบบไปซ้อมทำไมแบบเหมือนพ่อเราก็พยายามพูดจะปั้นลูกให้ติดทีมชาติอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไม่เชื่อว่าจะทำได้เพราะผมตัวเล็กมากไงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นชนะที่วันนี้ก็เป็นเพราะพ่อครอบครัวที่เขี่ยวเข็นและบังคับแหละวันหนึ่งเราโตขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นก็เพราะเขาเพราะพ่อเราเน้นที่ไปที่เบสิกจริงๆแล้วผมถนัดขวาแต่พ่อให้ฝึกเท้าซ้ายฝึกจนให้มันเหมือนกันให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวนะไอการฝึกแบบเข้มพวกนี้เริ่มตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่เริ่มจริงๆ4 ขวบเพราะ3 ขวบอาจจะได้แค่แบบไม่ได้อะไรมากมาย4 ขวบนี่คือแบบคือบ้านเมื่อก่อนบ้านเจเนี่ยจะเป็นแบบไม่ใช่ทาวน์เฮาส์เขาเรียกว่าอะไรทาวน์โฮมหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ไม่ทาวน์เฮาส์อะไรครับคือข้างหน้าบ้านก็จะเป็นเนี่ยพื้นที่แค่นี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็บ้านเลยแล้วเหมือนบ้านเราขายขนมหวานพ่อเขาจะคั้นกะทิเองใช่ไหมคั้นหน้าบ้านแล้วเหมือนพ่อเขาก็ก่อนที่จะคั้นเขาจะสอนเราก่อนว่าวันนี้จะเลี้ยงบอลอ้อมกลวยแบบนี้แล้วก็ทำให้พ่อดูทำอย่างนั้นทุกวันที่หน้าบ้านใช่แต่ว่าพ่อรู้สึกว่าการที่ฟุตบอลยิ่งพื้นที่แคบมันก็ต้องทำไงได้ให้ฟุตบอลมันคอนโทรลทำความคุ้นเคยกับฟุตบอลให้ได้มากที่สุดยังไม่ต้องคิดถึงลองบอลใช่เอาแค่คอนโทรลเลี้ยงบอลแบบไม่ต้องมองบอลอะไรเงี้ยใช่เลี้ยงส่งมงยิงอะไรเงี้ยนั่นคือคอนเซปต์เหมือนว่าทำความคุ้นเคยกับบอลก่อนตาห้ามมองบอลอะไรเงี้ยทำเข้าไปเหมือนแบบมองบอลลุกขึ้นมาเงยอยู่คนเดียวทำงั้นบางทีแบบต้นมะยมแบบอยู่ข้างหน้าบ้านต้นเคยกินลูกตะขบไหมก็มีอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหคือเรามาจากก็คนบ้านนอกไม่พอใจบางทีก็ไม้มะยมมั่งบางทีก็ไอ้ที่เป่าลมสูบลมฟุตบอลมั่งเดี๋ยวก่อนแต่ว่ามันเป็นแป๊บไงมันก็อาจจะแบบพอทนได้
แต่ก็ร้องอะไรเงี้ยบอกแม่ว่าไม่อยากซ้อมแล้วเวลาฝนตกเนี้ยเราดีใจไงว่าวันนี้เราจะไม่ได้ซ้อมฟุตบอลแล้วก็มันซ้อมได้โรงเรียนร้อยมีโรงยิมมันมีแบบสถานที่ที่มันแบบสามารถซ้อมได้ก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบซ้อมจะซ้อมน้อยซ้อมมากซ้อมไม่อยากให้หยุดพอเราเริ่มโตขึ้นมาเราก็เริ่มไปคัดโรงเรียนกีฬากทม.ตอนนั้นกี่ขวบ 8 ขวบพอ8 ขวบก็ก่อนไปคัดก็โซนปั่นจักรยานกับแข่งกับพี่สาวขี่มอเตอร์ไซค์เราก็ท้าแข่งปั่นไปชนเสาไฟฟ้าแบบว่าเสาไฟฟ้าแบบไอ้ที่มันเป็นปูนนะพี่แต่อีกวันหนึ่งไปคัดไข่ดันบวมตาปูด น่าจะเจ็บแบบชานมันกระแทก ตะเกียบของจักรยานนี่คือหักแบบหักเลยเพราะว่าผมปั่นแล้วแบบมองพี่สาวไงตุ้มเรียบร้อยกลับมาไม่โดนพ่อตบกระบุญแล้วแต่ก็ไม่รอดนะแต่พอไปคัดเราแม่งก็วิ่งไม่ไหวไงคือเราก็ได้แค่แบบเก็บเบสิกเราได้คะแนนตรงนั้นอีกวันก็จะไปเป็นเกี่ยวกับเกมแล้วกองกลางกองหลังกองหน้าไอเราก็ตอนเด็กๆมันก็ไม่มีใครเล่นหลังใช่ปะล่ะเราแม่งตัวเท่าลูกหมาเราเสือกไปเลือกกองหลังไงพ่อบอกไปเล่นอะไรสั่งให้มึงไปเล่นอะไรเล่นกองหน้าเดินออกมาตบอยู่ใต้ต้นหูกวางผมเลยโทรบอกแม่พ่อตบหนูแม่บอกแม่ก็เรียกไอ้จุ้งมึงตบลูกอีกแล้วจุ้งนี่คือพ่อแม่นั่งแท็กซี่จากสามพรานมาด่าพ่อวันนั้นโอเคโอ้โหเรื่องแบบยุคนั้นโทรศัพท์มันยังไม่ดีนะมันยุคหยอดเหรียญ เมื่อย้อนกลับไปคือมันหยอดเหรียญในโรงเรียนกีฬาทม.แต่สุดท้ายเราก็ติดก็อยู่2 ปีอะไรพอโตขึ้นมาก็ไปอยู่เพนสมิธตอนอายุ12ป .6 เพนสมิธโรงเรียนเพนสมิธอยู่ตรงแถวบางกะปิคือเดี๋ยวก่อนนะที่ย้ายไปเพนสมิธเพราะเขามีการส่งเสริมเรื่องการเรียนฟุตบอลด้วยไหมใช่คือเรียนฟรีเรียนช้างเผือกอะไรเงี้ยก็ไปอยู่ห้องซะหัวที่เลยจำได้เลยอยู่6/1คือเพื่อนก็เรียนเก่งแม่งทุกคนเขาพูดภาษาอังกฤษเป็นคือผมต้องไปเรียนเขียนตัวเขียนเขาต้องให้ท่องศัพท์ทุกวันคือเราคือคนโง่ของห้องแม่งรู้สึกอายเขาชิบหายเลยแล้วคือเราก็ต้องยืนอยู่หน้าแถวตลอดคือตัวเล็กสุดไงแต่ว่าเราเด่นเรื่องฟุตบอลใช่ไหมครับก็เราก็หาแชมป์กับเพื่อนเงี้ยเอาแชมป์มาให้กับโรงเรียนเยอะพอวันหนึ่งแล้วพ่อรู้สึกว่าเราตัวเล็กมากเกินไปแล้วก็เลยเอากลับมาเรียนที่บ้านเรียนม.1 ถึงม.3 เรียนสัมพันธ์วิทยาเรียนอยู่3 ปีซึ่งโรงเรียนสัมพันธ์วิทยาเนี่ยก็จะแข่งบอลในละแวกนั้นโรงเรียนนาฏประสิทธิ์โรงเรียนพปร.เพื่อที่จะบางทีก็ต้องรวมตัวเพื่อไปแข่งกับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมรวมตัวหมายถึงว่า 3-4 โรงเรียนใช่รวมตัวเพื่อหัวมาใช่เพื่อไปเจอโรงเรียนกีฬาเทศบาลเพราะโรงเรียนเหล่านี้ไม่ใช่ช้างเผือกไงคือเราเสียเงินเรียนเพื่อไปเจอโรงเรียนเรียนฟรีที่มันเป็นนักกีฬาเลยแล้วก็เริ่มได้ไปจอยกับผู้ใหญ่ในโรงเรียนในร้อยตำรวจอะไรเงี้ยเย็นๆก็จะมีผู้ใหญ่ชอบมาเตะบอลอย่างเงี้ยมีทั้งตำรวจมาเตะบอลอะไรเงี้ยก็ได้ไปจอยทีละนิดในทุกๆวันเก็บเบสิกก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อจะให้ไปเล่นจอยกับผู้ใหญ่หมายความว่าคือเจเนี่ยเตะกับผู้ใหญ่ที่อายุเกินเราด้วยตอนนั้นคือผู้ใหญ่แบบพี่เลยแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าบอลกับเราแรงขนาดนั้นเขาก็เหมือนแบบว่าก็ยังให้แล้วก็จะมีเริ่มไปให้จอยกับฟุตบอลเดินสายบอลเดินสายสมัยนู้นเดือดเท่าสมัยนี้ดุเท่าคือจริงๆมันดุอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสมัยนี้มันมีกล้องไงคือผมไม่เชื่อว่าสมัยก่อนมันเดือดกว่าอย่างนี้บางทีมันเตะแบบถีบหน้าเขามั่งแบบมันก็มีเยอะสิ่งที่พ่ออยากให้เราลงไปเล่นฟุตบอลเดินสายเพราะว่ามีแต่ผู้ใหญ่เราต้องฉลาดที่จะเล่นผู้ใหญ่เขาเข้าบอลแรงถูกไหมทำให้มึงกลัวเพราะว่าเขาไม่ได้มีความไวเท่าเราเขาจะทำไงได้เล่นบอลหนักให้มึงไม่กล้าเล่นแต่สิ่งที่พ่ออยากให้ลงเล่นทำไงได้เราต้องเอาตัวรอดเราอย่าไปยืนรอบอลอะไรเงี้ยคือพยายามวิ่งหานำในสิ่งที่เราซ้อมมาเอาไปใช้ในสนามแต่คืออันนี้คือสนามจริงที่แบบเราสามารถโดนเตะได้เลยนะเราก็ค่อยๆลงทีละนิดจนได้มีประสบการณ์ถ้าจะนิยามคำว่าบอลเดินสายเนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับเจมันก็แค่เหมือนพี่เป็นคนที่มาจัดตั้งพี่อยากจะจัดฟุตบอลเดินสายพี่ไปหาเช่าสนามนึงก็ได้แล้วพี่ก็แค่ประกาศลงรับสมัคร16 ทีมเงินรางวัล 50,000เตะ2 วันจบเนี่ยแหละคือฟุตบอลเดินสายที่แบบพี่จะเอาใครไม่ได้แล้วพี่ก็จะมีข้อจำกัดคือโอเพ่นก็คือทั้งอายุทั้งดีกรีมาเตะได้แต่จริงๆแล้วไอ้พวกมีดีกรีมันเตะไม่ได้เพราะในข้อสัญญามันห้ามเตะก็คือเป็นการเหมือนแข่งจัดประกวดนั่นแหละทัวร์นาเมนต์เกมซึ่งถ้าพวกมีดีกรีมาเตะมันก็ได้เป็น1,000-2,000อะไรเงี้ยพวกเขาแต่พวกเราไม่มีดีกรีเราก็แค่ส่งเพื่อเหมือนเราแบบอยากเตะฟุตบอลแต่คือเราเตะด้วยกันทุกวันเท่าสนามเตะเจอเองแล้วมันไม่เริ่มไม่แต่การที่เราได้เตะเองแล้วเราส่งแข่งไปเจอคนอื่นมันคือการแข่งขันมันจะเข้มข้นขึ้นมันจะมันขึ้นฟังดูแล้วเหมือนเจอยู่ในคอมมูนิตี้นี้ตั้งแต่เด็กๆแบบเข้มข้นคือไม่ใช่แบบคุณเตะบอลแถวบ้านแล้วคุณเก่งแล้วคุณก็ไปหาทีมฟุตบอลของโรงเรียนแข่งมันไม่ใช่แต่เหมือนกับว่ามีทั้งสิ่งที่พ่อบังคับให้เราเล่นตั้งแต่เด็กๆพอโตขึ้นมาหน่อยก็ไปอยู่โรงเรียนในทีมที่บังคับให้เราเล่นและเวลาที่มันเหลือเนี่ยก็ยังเอามาเตะบอลอีก
คือเหมือนชีวิตคุณมีแต่บอลแล้วก็อยู่ในกรอบฟุตบอลมาตลอดเลย เหมือนจริง ๆ ก็โดนบังคับ แต่คือมันก็ไม่ใช่อยากจะบอกว่าไม่ใช่ผู้ปกครองทุกคนต้องบังคับ ลูกไม่ต้องมาตบแบบพ่อผมเพราะ เออ ในแต่ละเจนมันก็โตขึ้นนะมัน อืม เขามีความคิดของเขามากขึ้นนะเด็กสมัยใหม่เพียงแต่ว่าผมอาจจะเป็นแบบโดนแบบนี้มาแล้วกัน และใช่ว่าโดนแบบผมแล้วจะประสบความสำเร็จถูกไหมครับ เพราะผมก็เชื่อว่าบางคนถูกเคี่ยวเข็นมาแล้วก็ไม่ถึงฝันก็มีเยอะ ใช่ครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งคือเจก็ต้องชอบกับมันด้วย ใช่ครับคือเราต้องเสียสละหลายอย่าง ผมไม่ได้ไปเล่นกับเด็กคนอื่น ทั้งที่อยากจะมีชีวิตแบบคนอื่น แต่เราก็ต้องเสียสละต้องมาซ้อมบอลและซ้อมไปอะถามว่าตอนเด็กพี่รู้เหรอว่าซ้อมพี่ไปจะได้อะไรพี่รู้ไหมว่าฟุตบอลวันเนี้ยมันจะมีเงินเดือนเป็นแสนไม่มีใครรู้ไงครับสุดท้ายแล้ววันหนึงเหมือนแบบพอเราโดนซ้อมมากๆกดดันความเพชเชอร์แล้วเราก็รู้ตัวเองว่าเราก็เป็นคนที่ใจร้อนอะเนาะก็ไม่ได้เกเรไม่ได้แบบไปมั่วสุมอะไรแต่ว่าเป็นคนใจร้อนที่แบบว่า เราก็เคยเตะบอลอัดพ่อเลยเตะแบบอัดพ่อเลยวันนั้นคือแบบไม่ไหวแล้วน่าจะประมาณ7 โมงเช้าอ่ะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ 12 ขวบ แล้วพ่อไม่เอาคืน เกือบแล้ว พ่อเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ก็ขอโทษพ่อก็รู้สึกผิดอะนะคือมันก็เป็นช่วงที่แบบว่าช่วงวัยรุ่น มันก็ไม่ได้ถึงกับวัยรุ่นอะมันก็ กำลัง อึ โต ดอัดอึดอัด เครียดกดดัน แต่ว่าเราก็ยังแบบผ่านมันมาได้ แล้ววันหนึ่งเหมือนแบบว่าพ่อก็ชอบพาไปอะคาเดมี่นู้นอะคาเดมี่เวลาเขาจะมีพ่อผมชอบอ่านหนังสือพิมพ์สยามกีฬามาตั้งแต่ผมเป็นเด็กก็อ่านก็จะมีแบบทีตอนนั้นจะมีเขาเรียกว่าโค้ดก๊อกแต่เขาเสียไปแล้วแล้วก็พอวันหนึ่งเราอยู่ในช่วงม .1 ถึงม .3 ตอนนั้นก็จะเป็นแบบอะคาเดมี่แสนสิริที่เขาแจกเสื้อให้เรียนฟรีก็จะไปเรียนที่ตอนเช้ามหิดลมั่งสนามวิทย์ซ็อกเกอร์มั่งเขาก็จะเอารุ่นพี่ทีมชาติมาสอนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ อันนี้คือตอนอายุเท่าไหร่ ม .1 ถึงม .3 ที่ไปอยู่ สามพรานวิทยา ที่สามพรานแล้ว สาม โอเค คือตอนนั้นพ่อกลับมาคือทำไงได้ให้ลูกเราเก่งขึ้นกว่าเดิมทำไงได้ให้เราตัวใหญ่ที่บ้านเราไม่มีรถใหญ่ใช่ไหมก็ขี่มอเตอร์ไซค์แม่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงเราไปส่งเช้าแม่ก็ชอบซื้อนมแพะแม่ไม่กินนมงัวไม่รู้ไปเชื่อใครมา อยากกินนมแพะนะ นมแพะแล้วตอนนั้นน่ะขวดละ40ขวดละ40 บา แพ ท งกว่านมวัว เราก็กินคือมันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอกแต่เราก็ต้องกินอ่ะเพราะว่าแม่ซื้อมาแพงใช่ไหมล่ะ อืม แต่เราก็เป็นคนกินยากระดับหนึ่งเลยแหละพอเราโตขึ้นมามันก็มีความคิดกลับย้อนกลับไปแม่ทำไมถึงให้กินนมแพะตัวแม่งเท่าเนี้ยนมงัวตัวเริ่มเลยแล้วก็ถูกแล้วเราก็ แม่ทำไมไม่กินนมช้างตอนนั้นอ่ะ ท่านน่าจะแพง มันเริ่มเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจจบม .3 แล้วที่ต้องไปหาม.4 ก็ไปคัดหลายๆโรงเรียนก็หลายๆโรงเรียนไม่อยากชื่อแล้วกันก็โดนปฏิเสธ แล้วก็มีทั้งเราไปคัดโรงเรียนนี้แล้วเราก็ปฏิเสธเขาก็มีจนวันหนึ่งได้โอกาสได้มาอยู่โรงเรียนพนิชยการราชดำเนินซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีรุ่นพี่อย่างทีมชาติเนี่ยครับมีทั้งพี่โก้ดัสกรทองเหลารังสรรค์วัชโชคอนุชากิจวงศ์ศรีพี่ตั้มนิรุตเทอศักดิ์ใจมั่นทุกคนที่อยู่เนี่ยนี่คือหัวกะทิของการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยหมดในส่วนหนึ่งคิดว่าก็คงเป็นโชคชะตาที่อยากให้มาอยู่เนี่ย อันนี้คือได้ทุนด้วยป่ะ ได้ทุนแต่ว่าพี่ต้องเข้าใจว่าคือโรงเรียนเราสอนให้การใช้ชีวิตที่มันลำบากระดับหนึ่งเลยพี่ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5:30รถออก6:10เพื่อที่จะไปเรียนอยู่ตรงจรัญคือหออยู่ตรงพุทธมณฑลสาย 3 โอ้โหไกล พอกลับมาเกือบ4 โมงต้องรีบเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะซ้อมต่อ มันก็จะมีช่วงน้ำท่วมเป็นช่วงที่ผมว่าน่าจะโหดสุดในการเรียนที่นั่นแหละช่วงปี54ป่ะเขาชอบมากเลยบอลไม่ต้องโดน ใจเย็น ไม่ใช่ เออ คือมันเป็นแบบมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วกัน ให้เราได้เรียนรู้ในทุกช่วงชีวิตนะไม่ต้องแต่บอลอะน้ำมันไม่ลดเลยอะมันท่วมหออะเขาก็จะมีรถ6 ล้อรถเขาเรียกว่ารถขนหมูโรงเรียนไปพุทธมณฑลสาย 4ที่มีองค์พระจับวิ่งทุกวันอะ อันนี้คือนานแค่ไหน ก็จนกว่าน้ำมันจะลดอะผมไม่รู้ว่า เป็น นาน เดือน แค่ไหน นะ ช่วงนั้นจำได้ว่าเป็นเดือน ก็คือโอ้โหเรือสบายเลยอะผมก็ประมาณนี้เลยอะน้ำท่วมอะ หมายความว่าเราวิ่งตรงที่มันมีน้ำ ไม่ใช่หมายถึงว่าหอที่นอนอะ อุ้ย หอที่นอนอะ โหดเหลือเกิน มึงดูการ์ตูนเยอะ เอา มั ล่ะ นแบ วั บ น สุ นี้ ดแรงต้านไง คือหอที่เจนอนคือทรงสนามเขาจะต่ำไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นแบบลงไปอะ อ๋อมันก็เลยยิ่งลึก หลังจากเราก็เหมือนแบบได้แชมป์กับโรงเรียนแล้วก็เส้นทางฟุตบอลที่มันจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเหมือนครอบครัวเราพ่อเราตั้งเป้าว่าอยากให้ติด ใช่ ทีมชาติใช่ไหมมันก็มาถึงช่วงที่เราแบบติดทีมชาติตอนอายุ เดี๋ยวนะตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วยัง 18 อย่าง แต่ว่าเราติดทีมชาติก่อนเหรอ คือมันจะมีบอลโรงเรียนไงพี่คือแต่ละโรงเรียนก็จะมีบอลโรงเรียนก็จะมีถ้วยกอ จะมีบอลแบบหลายบอลที่เขาจัดอะพี่และคือแต่โรงเรียนแบบใหญ่ๆมาเจอกันนี่ล่ำเนินเจออัสสัมศรีอัสสัมทน ครับ อัสสัมกรุงกรุงเทพคริสเตียนสวนกุหลาบเทพศิรินทร์คือแบบ โอเค หัวกะทิคือในโรงเรียนที่อยู่ในกรุงเทพนี่คือ มารวมกัน มารวมแล้วมาเจอมาแข่งกันแข่งเสร็จเนี่ยก็จะมีแบบแมวมองอะนะตอนนั้นก็จะมีบอลยุทธคัพด้วย แล้วก็จะมีแมวมองจากทีมชาติอะถ้าย้อนกลับไปในช่วงฟุตบอลจะก็จะมี12 ปี14 ปี 16 ปี 17 ปี 19 ปีเยาวชนทีมชาติ แต่เจมาติดตอน 18 ตอนชุดนักเรียนไทยเขาเรียกว่าธงเล็ก แต่ก็คือทีมชาติแหละก่อนหน้านั้นเราก็มีไปอยู่เป็นเยาวชน BEC เทโลศาสนะในวันที่ผมอายุ 17 ก็มีเงินเดือนตอนนั้นเงินเดือนแรกก็10,000 ตอนนั้นอายุ ใช่ 17 เริ่มมีเงินเดือน
10,000 บาท ใช่ครับ ตอนนั้นคือเรี แต่ ยน ยังไม่ติดทีมชาติก็ยังเรียนอยู่ ที่พนิลาดำเนิน โอเคแล้วพอ 18 มันก็จะมีรายการใช่ไหมมีคัดเพื่อที่จะติดทีมชาติชุดเนี้ยโอ้โหก็มีเด็กแบบหลายๆ จังหวัดมาคัดอะ สมัยที่เจคัดไอรายการนั้นอะเด็กมาทั้งหมดกี่คน100ถึงไหม เลยพี่แต่ว่าเขาก็จะคัดมาจากในการที่เราแข่งขันมาบ้างแล้วก็จะคัดในแต่ละโรงเรียนมาแล้วก็จะมาคัดแล้วพอคัดวันสุดท้ายเสร็จพี่ก็นั่งรอข้างบนเพื่อประกาศรายชื่อ ตอนนั้นเหมือนจะเอา25หรือ30คนเนี่ยแหละ คุณก็ผ่านตรงนั้นมาได้ โอ้โหร้องไห้เลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลย ตอนที่เราภูมิใจมากๆคือตอนนั้นเราติดทีมชาติ U18 ทีเนี้ยพอภาคมหาลัยล่ะเป็นยังไงบ้าง ก็เรียนปวสกับพนิลาดำเนินต่ออีก2 ปีอ๋อเรียนปวสอันนี้ตอนแรกจบปวชนะ ใช่ ไปต่อปวสอีก2 ปี ใช่ครับพอผมจบชุดไอ้อันเดอร์18ผมติดทีมชาติชุด U19 ปีน้ำท่วมนั่นแหละเจอกับเกาหลีทีมชาติญี่ปุ่นที่เราชนะเกาหลี 1-0 เสมอทีมชาติญี่ปุ่นอ่ะนั่นคือชุดแจ้งเกิดของพวกผมในชุดนั้นพวกที่เป็นทีมเดียวกันแล้วจนวันนั้นโค้ชทีมชาติใหญ่วินฟรีดเชฟเฟอร์มาดูเรียกผมไปติดทีมชาติชุดใหญ่นะตอนที่ผมอายุ19นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของผมนะที่ผมติดมาจนถึงทุกวันนี้ขอโทษนะฮะตอนนั้นได้เล่นตำแหน่งอะไรอยู่ฮะตอนที่เจเล่นตอน U18 เล่นกลาง U19 นี่คือชุดนัดช่วยคือเล่นปีกซ้ายปีกขวาแล้วพอโตขึ้นมายุควินนี่ครับก็เล่นปีกก่อนพอหลังจากเล่นปีกก็เริ่มมาเป็นพิโก้ซิโก้เกียรติศักดิ์ก็มาเล่นในเป็นกองกลางเหมือนเราก็เติบโตมาจากยุคนั้นนะครับในวงการฟุตบอลเนี่ยอะไรที่แบบว่าเราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ตัวเราเองบอกว่าเราอยากเปลี่ยนหรือทีมงานเขาดูว่าเฮ้ยคุณเล่นอย่างนี้ดีเขาเปลี่ยนเราผมว่าโค้ชเขาก็จะมาบอกว่าเราควรเล่นตำแหน่งไหนดีคือบางโค้ชก็บอกว่าไม่อยากให้ผมโดนปะทะเยอะไปเล่นปีกดีไหมแล้วก็ไปเลี้ยงกินตัวบางคนก็บอกว่าการอยู่ข้างในของผมอาจจะมีประโยชน์มากกว่าเพราะเราจ่ายบอลดีเราเลี้ยงกินตัวได้ก็แล้วแต่โค้ชที่เขาอยากจะใช้งานเราอย่างที่ตอนที่ไปอยู่ญี่ปุ่นเงี้ยก็โดนจับไปเล่นกองหน้าก็มีเพราะบอลสมัยใหม่ก็จะไม่ได้แบบเป็นกองหน้าจ๋านะก็จะมาเป็นฟอลนายนะแล้วก็เอาดันปีกกับกองกลางขึ้นไปฟอลนายนี่คืออะไรครับอธิบายให้ผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเอากองหน้าตัวเป้าเนี่ยคือสมมติเล่น 4-3-3 เหมือนกันกองหน้าตัวเป้าคือลงมารับบอลเป็นคอนโทรลบอลแล้วใช้ปีกหุบเข้าไปเพื่อที่จะเป็นแบบเป็นกองหน้าแทนเราก็คือจะเป็นตัวคอนโทรลบอลมาเชื่อมเกมจ่ายบอลเหมือนเป็นหน้าต่ำอะไรอย่างนี้หรอใช่คล้ายๆแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันก็แล้วแต่ระบบที่โค้ชแต่ละวิธีการที่โค้ชต้องการให้เล่นกับนักฟุตบอลที่เขามีเพราะนักฟุตบอลแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับอีกคำหนึ่งเลี้ยงบอลกินตัวคืออะไรเขาเรียกว่าใช้ดึงคนเข้ามาได้2คนมาหมายถึงว่าสมมุติว่าฟุตบอลแพทเทิร์นก็คือจับจ่ายขยับใช่ไหมฮะคือมันก็ต้องมีผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างนั่นก็คือบางทีบอลมันจับจ่ายเหนียวฟุตบอลมันก็ไม่มีมิติที่จะไปทำประตูเขาได้ฟุตบอลเนี่ยมันวัดกันที่ 1-1 ถ้า 1-1 คุณเอาชนะได้เนี่ยสุดท้ายมันก็จะตีโซนไอ้นี่ออกไปสุดท้ายไอ้เนี่ยไก่เนี่ยเรามีเพื่อนเราอยู่เนี่ยมีคู่ต่อสู้เนี่ยมาร์คเพื่อนเราเนี่ยเราเลี้ยงไปเนี่ยเราเลือกจ่ายได้ถ้าคู่ต่อสู้เข้าเราให้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เข้าเราจี้บอลไปจ่ายจี้บอลไปยิงคือฟุตบอลมันมีรายละเอียดเยอะคือจริงๆแล้วแผนมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกแผนมันก็มี 4-2-3-1 3-5-2 4-3-3 แต่ละโค้ชเขาก็จะมีวิธีการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันต่างกันมันก็อยู่ที่ประสบการณ์ของโค้ชอยู่ที่ควอลิตี้ของนักฟุตบอลที่มีความเก่งไม่เท่ากันมีเซนส์ฟุตบอลเขาเรียกว่าถ้าบ้านเราเรียกว่ากึ่นแล้วกันเกมเซนส์วิชั่นที่ไม่เท่ากันเซนส์ฟุตบอลที่ไม่เท่าคือฟุตบอลยิ่งโตขึ้นมาเล่นในระดับฟุตบอลอาชีพมากเท่าไหร่ฟุตบอลมันจะใช้ในการเดินทางไวมากขึ้นเท่านั้นมันจะใช้พละกำลังมากขึ้นมันจะใช้ความเล่นฟุตบอลเป็นมากขึ้นไม่ใช่แค่เล่นฟุตบอลเก่งอย่างเดียวแต่ในวันที่พี่เป็นเด็กถามว่าพี่ตัวใหญ่กว่าผมอะแต่พี่เบสิกไม่ดีพี่ก็ชนะผมแล้วพอพี่เบียดผมก็กระเด็นแล้วเสียความครอบครองบอลแล้วแต่ในวันนี้เราเป็นนักฟุตบอลอาชีพพี่ตัวใหญ่กว่าผมพี่ไวกว่าผมแต่พี่เบสิกไม่ดีผมก็หลอกพี่ไงคือฟุตบอลมันเป็นอาร์ตศิลปินมันคือจิตวิทยาที่เราต้องเล่นกับพี่อ่ะความที่แบบคุณก็เคยเล่นต่างประเทศคุณก็เคยเล่นฟุตบอลไทยครับความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันดีกว่าต่างประเทศบ้างและบางอย่างที่ต่างประเทศก็ดีกว่าเราบ้างเล่าให้ฟังหน่อยดิบ้านเราดีกว่าก็คือคำว่าบ้านแล้วกันสบายทุกคนคือเพื่อนคือบ้านคือมันมีความอบอุ่นตรงนั้นแต่เทียบคำว่าดีกว่าในเรื่องฟุตบอลสู้ไม่ได้อันนี้คือความเป็นจริงนะอันนี้คือความเป็นจริงที่เจถ้าผมไม่ได้ไปอยู่ถ้าพูดตรงถ้าเจไม่ได้ออกจากที่ไทยอ่ะเขาเรียกว่าคอมฟอร์ตโซนเราคิดว่าเราแม่งเก่งมากแหละแต่ในวันที่พี่ออกไปเจอโลกที่มันนอกแล้วมันกว้างมากเลยมีคนเก่งกว่าพี่เยอะและพี่จะทำไงว่าอยู่สภาพแวดล้อมตรงนั้นทำไงทำให้ทุกคนยอมรับในตัวพี่ให้ได้นั่นคือสิ่งที่มันยากนี่คือความกดดันที่เราเจอมาแล้วสมัยเป็นช้างเผือกไงแล้วเพื่อนๆในห้องไม่ยอมรับเฮ้ยแต่มันต่างกันเยอะ แต่นั้นคือพี่ไปคนเดียวโดยที่แบบว่าพี่ต้องไปปรับทุกอย่างวัฒนธรรมอาหารการกินปรับเรื่องฟุตบอลภาษาไหมจริงๆภาษาฟุตบอลในการเล่นไม่ยาก
ฟุตบอลจริงๆมัน ภาษาสากลนะฮะ ใช่มันภาษาสากลมันก็พอรู้เรื่อง แต่เราก็พออยู่ทุกวันเราซึมซับมันพูดใส่หูแล้วทุกวันอ่ะแล้วเราก็อยากจะเรียนรู้ขวาซ้ายเดินหลังเข้าอะไรเงี้ยคือเราก็พูดได้สบายจนไปอยู่จนเราชอบพูดอ่ะพี่พูดมากอะไรเงี้ย ชอบชวนเล่นชวนคุย แต่ อ่ะ ไปแรกๆ มี นี่ เล่น คือแบบเราสัมผัสได้ว่าเพื่อนไม่ได้รู้สึกยอมรับเราเหมือนกันคือพอเราขึ้นไปเล่นฟุตบอลระดับประเทศที่มันแบบเก่งจริงๆเขาไม่ได้ยอมรับว่าพี่อ่ะจะมีคนตามเยอะหมาย Instagram อ่ะไม่ได้ ใจ ไม่เกี่ยวว่าพี่อ่ะ เลย จะเป็นคนดังในไทย อืม เขาก็อาจจะโหคนตามเยอะจังอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเขายอมรับกันที่ในการเล่นฟุตบอลในสนามเขาไม่สนว่าพี่จะเป็นคนดีไม่ดีอะนอกสนาม แต่ฟุตบอลเขาวัดในสนามไงคือเราอยู่กับหลายๆ คนที่เพื่อนเป็นนักฟุตบอลด้วยดีกว่าเพราะเราก็ต้องเจอกับผู้เล่นต่างชาติทั้งที่เมืองนอกทั้งที่เมืองไทยที่เขามาเล่นเขาจะมีความคิดที่เขาจะมีอีโก้อยู่ในหัว ว่าเขาแม่งมีแพชชั่นว่ากูอะเก่งกูแม่งต้องชนะมึงอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ว่ามาแบบสบายๆแบบ ครับ คนไทยอ่ะคือมันคือการแข่งขันในทุกๆวันพี่ไปเล่นเนี่ยพี่ต้องเหนื่อยทุกวันพี่ไปซ้อมพี่ต้องเหนื่อยทุกวันเหมือนแบบว่าพี่ต้องต่อสู้ในทุกๆวัน คือทำไงให้เราแบบเก่งให้เพื่อนยอมรับวะนั่นคือพี่แบบต้องลงเล่นพี่ต้องสามารถแบบ มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพแล้วเหมือนแบบพอเราทำได้อะพี่ก็จะมีความโล่งขึ้นเพราะเพื่อนมั่นใจในตัวพี่ เฮ้ย จะบอกว่าวงการที่ผมอยู่หรือว่าเราทำ YouTube อะไรเงี้ยมันเป็นวงการแบบเหมือนเราแข่งกับตัวเอง ต้องทำคอนเทนต์ทำนี่แบบเป็นศิลปิน แต่วงการคุณมันเป็นวงการที่มันออกไปต่อสู้เหมือนแกลาดิเอเตอร์อ่ะคือคุณเวลาคุณเตะในลีกคุณต้องแข่งกับอีก 19 ทีม คุณต้องเจอแฟนบอล 19 ทีม คุณแบบมันเป็นงานต่อสู้อ่ะ พี่ต้องแข่งกับตัวเอง พี่ต้องแข่งกับเพื่อนร่วมทีม เพราะเพื่อนร่วมทีมก็คือคู่แข่งที่ฝึกให้พี่ดีขึ้น ถ้าเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 22 คนแล้ว30 คนอ่ะมันซ้อมดีอ่ะแล้วพี่ซ้อมดีอ่ะคือมันคือคู่แข่งที่มันเหมือนจริงอ่ะที่จะไปแข่งกับอีกทีมหนึ่งและถ้าใครซ้อมดีคือคุณได้ลง 11 ตัวจริงไงคือฟุตบอลมันคือการแสดงที่จะโชว์ศักยภาพของแต่ละคนออกมา คุณต้องทำผลงานให้ดี พอเรายิ่งไปอยู่ทีมใหญ่เท่าไหร่ความกระหายในชัยชนะของแต่ละคนแม่งมีเยอะมันมีเยอะมาตั้งแต่โค้ชพอโค้ชคือหัวหน้านั่นคือสิ่งที่สำคัญ และนักฟุตบอลมันจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่ามึงจะเป็นใครไม่รู้แต่ว่ากูอยากชนะ แต่ว่าฟุตบอลมันไม่เล่นคนเดียวไม่ได้มันไม่ใช่บอลเด็กที่คุณจะเลี้ยงผ่าน 3-4 คนไปยิงอะแม้กระทั่งไทยลีกก็เหมือนกันคุณภาพต่างกันก็จริงแต่ว่าพวกเราก็ยังมีคุณภาพอยู่เพียงแต่ว่ารากฐานอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเขานั่นคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขก็ต้องใช้เวลาพัฒนาไป แต่ตอนไปอยู่ญี่ปุ่นคือมันแข็งแรงทุกทีมใหญ่สมมติทีมใหญ่เจอทีมเล็กพี่แพ้ได้คือมันเป็นสิ่งที่สนุกณตรงนั้น พอติดทีมชาติปั๊บแล้วเราเริ่มเทิร์นโปรไปญี่ปุ่นปุ๊บในชีวิตปัจจุบันตอนนี้การเป็นนักฟุตบอล1คนต้องทำอะไรบ้าง คือเหมือนแบบพอเรากลับมาเล่นที่ไทยอ่ะคือทุกคนเขาก็อยากเห็นมาตรฐานเราอยู่เนาะและตัวเราก็เรารู้ว่าเรากลับมาคือเราก็อยากมีมาตรฐานที่สูงตลอดเวลา สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำให้ดีคือการดูแลร่างกาย คือเรายังมีแพชชั่นที่อยากชนะในทุกๆเกมไม่ว่าจะในสโมสรหรือในทีมชาติพอเรามาอยู่ที่ BG เนี่ยคือเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกโคตรเพอร์เฟกต์เลยเพอร์เฟกต์ผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย หนึ่งเอาสนามก่อนสนามสวย สนามที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือถ้าย้อนไปคือเมื่อก่อนนะเขาเป็นหญ้าเทียม ฮะ แต่ในวันหนึ่งท่านประธานเขาก็เปลี่ยนเสร็จปุ๊บก่อนหน้านั้นนะคือที่ฝั่งนู้นเขายังซื้อไม่ได้ใช่ไหมใน อาจารย์นู้นเหรอ ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ฮะ อ๋อฝั่งนู้น คือพอเนี่ยตอนนี้เขาซื้อได้เขาก็อยากจะสร้างทีมฟุตบอลที่เหมือนเมืองนอกอะนะมีหัตถจรรย์ล้อมรอบ แล้วก็มีเล้าให้นั่งแบบเหมือน มีเด็กไหมมีเด็ก ไม่ใช่ห้องแบบห้อง VIP หรือว่าห้อง ใช่ ไม่ใช่เราแบบนั้น คนที่ซื้อบ้านไว้ฝั่งนู้นที่แบบอยากจะดูก็เสียใจน่าดูอะ คือตอนนี้ดูฟรีอยู่ ตอนนี้ดูฟรีเดี๋ยวพอหัตถจรรย์ขึ้นเนี่ยมันสวยเนี่ยเขาก็เสียดายเงินเขาอาจจะเข้ามาดูในสนาม และสนามเราเนี่ยตอนนี้เป็นสนามผมว่าดีอันดับหนึ่งไม่รู้อะอวยเข้าไป อันดับหนึ่งของประเทศไทยแน่นอนว่าทุกอย่างนี่คือเพอร์เฟกต์หมด แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้มีนักฟุตบอลอย่างเดียวนะแฟนบอลนะเขาไม่ได้มาเชียร์แค่พวกผมเขามาเชียร์และบิดเกิลเพราะในแต่ละนั้นเนี่ยเราจะมีกระตุยน้องกระต่ายเนี่ยเขามายืน นี้แล้ว มายืนเต้นมายืนเชียร์แฟนบอลไม่ดูหรอกบอลจะเป็นไงแค่ถ่ายรูปกับกระต่ายเขามีความสุขแล้ว กลับบ้านไปอาจจะไม่รู้ด้วยวันนี้ 2-0 เราแพ้ไม่รู้เรื่องแล้วโอ้โหมีความสุขได้มาถ่ายรูป แล้วนี่มีเก้าอี้เกมมิ่งด้วยนะ ใช่อันนี้ของ คุณ นัก เอา กีฬา เมาส์มาเนี่ยคุณเล่นได้เลยนะ อันนี้ของนักกีฬาพี่ อันนี้คือฝั่งโฮมทีมป่ะ ใช่ของ อ๋อ อันนั้น away ใช่ อ๋อ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ไปดูศูนย์ฝึกซ้อมที่มีทุกสิ่งอำนวยความสะดวก มีซาวน่าไหม มีแน่นอน มีบ่อน้ำร้อนน้ำเย็น เฮ้ย มีซาวน่า ไปทางไหนไปทางไหน ไม่รู้เข้าไปอาจจะเจอฮอทดอก เฮ้ย หิวที่อย่างใหญ่อะ ใหญ่มาก นี่คือ แล้ ศู วน ย์ นี่ ฝึก คือสนาม นี่คือสนามซ้อมของพวกผมสนามซ้อมของที่เนี่ยจะมีสนามใหญ่ตรงนี้แล้วมีข้างในแล้วก็มีข้างนอกอีกข้างๆ อันนี้โรงไฟฟ้าอันนี้ห้องฟิตเนส หุย คืออันนี้คือห้องฟิตเนสที่ใหญ่โตตรงกลางคือเป็นนักของออฟฟิศเป็นเกี่ยวกับการดูแลสื่อโฆษณาก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยดูแลนักฟุตบอลนี่สารัฐอยู่เย็นนะครับ เฮ้ย
ตั้งเลยครับ ครับ เฮ้ย โอ้ คือตรงเนี้ยจะมีห้องพักนักกีฬาของล็อกเกอร์รูมแล้วก็มีห้องประชุม ห้องนอน ห้องน้ำห้องกินข้าว เดี๋ยวนะห้องนอนคือเจอยู่ที่นี่เหรอตอนนี้ ไม่ใช่คือแบบห้องเวลาพี่อยากจะมาแนปอะ อ๋อห้องงีบ ว่ะแกสวัสดีครับผมนะแกอยู่เย็นจริงแกอยู่ในแอร์อย่างเดียวเลยแกไม่ออกข้างนอกเลย เดี๋ยวออกมาเตะก็ไม่เย็นแล้ว อยู่เช้าไม่ได้เลยไม่เคยมา เหรอ อ่ะอยู่เย็นตลอด อยู่เย็นตลอดมา คือเวลาเราเข้าห้องอะไรเงี้ยก็ต้องสแกนหน้า เฮ้ยสแกนหน้าด้วยเหรอ ใช่สแกนหน้า เวลาเข้าห้องล็อกเกอร์รูมห้องอะไรเงี้ยคือจะต้องลงทะเบียน อันนี้คือใช้มือหมายถึงเข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบเสื้อผ้าของ ชุดแข่งเก่าๆ ชุดแข่งเก่าๆอะไรฝั่งนู้นก็วอลเล่ชุดวอลเล่ เดี๋ยวนะทุกวันเนี้ยตอนเช้าเจตื่นกี่โมง ประมาณ8 โมงครึ่ง เพื่อมาที่นี่ ไม่เพื่อต้องทานข้าวเช้า คือจะไม่ให้เกินแบบ9 โมงครึ่งทานข้าวเช้าหรือ 10 โมงเพราะว่าเราซ้อม5 โมงคือทำไงได้เราต้องทานให้ทั้งหมดประมาณ 4-5 มื้อต่อวันอ่ะเพราะว่านัก ทำไมอ่ะ เพราะว่ามันจะมีมื้อใหญ่มื้อเล็กไง มื้อเช้ามื้อสำคัญ มื้อกลางวันคือมื้อที่จะเตรียมตัวสะสมแป้ง เพื่อไฮโดรเดตโปรตีนไปซ้อมบอลมื้อก่อนมื้อสแน็คเป็นพวกกล้วย พวกอะไรที่มันเป็นแบบแป้งแบบเขาเรียกอะไรนะมันโถเพื่อที่จะไปใช้แรงวิ่งล่ะ ใช้แรงเพราะเราซ้อม5 โมงเราก็ต้องกินประมาณบ่าย2 โมงครึ่งบ่าย3ประมาณนี้แล้ว แต่จะไม่ใช่มื้อใหญ่ ไม่ใช่มื้อใหญ่ แล้วก็จะมาหลังซ้อมก็จะมีโภชนาการให้กินประมาณหลังเลิกซ้อมเลยไปห้องทานข้าวเดี๋ยวพาไปดู แล้วระหว่างที่เราตื่นอ่ะ8 โมงกว่าเราจะซ้อม5 โมงเย็นระหว่างนั้นเราทำอะไรอ่ะ คือมันก็มีช่วงเวลาที่แบบว่างอะพี่ถ้าไม่ได้เจอเพื่อนก็ว่างเหมือนแบบทำไงก็ได้แบบบางทีผมก็ไปหาหมอส่วนตัวทำไงให้เราเตรียมพร้อมที่สุดไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บช่วยแบบ กายภาพ ปรับกายภาพสมบูรณ์ร่างกายให้เราแบบพร้อมที่สุดอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่จะทำ ถ้าเทียบกับที่ญี่ปุ่นน่ะญี่ปุ่นซ้อม5 โมงเหมือนเราปะ ญี่ปุ่นซ้อมเช้าซ้อม 10 โมงญี่ปุ่นพี่ต้องตื่นประมาณ7 โมงครึ่งแล้วก็ไปกินข้าวที่หอไปถึงสนามก่อน9 โมง 15เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าซ้อม 10 โมง ที่ไทยเราซ้อม5 โมงเป็นเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อน ใช่อากาศบ้านเราถ้าเราซ้อมเช้าอะคุณภาพมันไม่ได้ เพราะว่ามันร้อนเกิน มันร้อนเกินแล้วสมมติถ้าเราซ้อม5 โมงเย็นเขามีบังคับไหมวันหนึ่งเราต้องซ้อมกี่ชั่วโมง อันนั้นคือสิ่งที่โค้ชเขาต้องวางโปรแกรมมาใน1 อาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีเบาหนักอะไรเงี้ย อ๋อสลับกัน เขาก็จะมีตัวโปรแกรมที่เป็น heart rate GPS ว่าวันนี้เราแม่งซ้อมเท่าไหร่แล้ว5 กิโล heart rate เราขึ้นไปเท่านี้ถือว่าโอเคแล้วมันก็แล้วแต่โค้ชที่เขาต้องการเพราะแต่ละโค้ชสไตล์ก็ไม่เหมือนกันครับ สูตรไม่เหมือนกัน สูตรไม่เหมือนกันเพราะว่าบางคนก็ซ้อมชั่วโมงหนึ่งบางคนซ้อมชั่วโมง45บางคนซ้อม2 ชั่วโมงในแต่ละวันแล้วแต่เขาเรามีหน้าที่ซ้อม คือสิ่งสำคัญของนักฟุตบอลคือทำไงได้ดูแลร่างกายให้ดีและเตรียมพร้อมกับการซ้อมให้ได้มีประสิทธิภาพได้มากที่สุด แล้วใน1 อาทิตย์อ่ะเราเตะ1 วันหรือว่าเตะ2 คือ วัน ส่วนใหญ่ รือว่าไงฮ จะเตะณตอนนี้ที่โปรแกรมไทยลีกจะมีเตะหมายถึงว่าแต่ละทีมโปรแกรมก็จะมีเตะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วแต่โปรแกรม แต่ส่วนใหญ่ BG ก็จะเตะวันศุกร์สมมติศุกร์แล้วอาจจะมาวันพุธอาจจะไปวันอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วแต่โปรแกรมที่ออกมา ซึ่งวันอื่นที่ไม่ได้เตะแข่งอะก็ต้องมาซ้อม ใช่ต้องมาซ้อมครับ นั่น คือไม่มีวันหยุดเลยป่ะ ถ้ามีวันหยุดก็แล้วแต่โค้ชเขาให้โปรแกรม คือเราเลือกเองไม่ได้ คือโปรแกรมโค้ชเป็นโปรแกรมที่ก็โค้ชใหญ่สุดนี่คือห้องฟิตเนสที่พี่จะมาตั้งแต่เช้าจนเย็นนักกีฬาแล้วแต่ใครจะมา คือส่วนพนักงานออฟฟิศทุกคนเนี่ยก็คือจะเล่นได้ในก็ต่อเมื่อนักฟุตบอลเล่นเสร็จเหมือนแบบพวกผมคือเขาเรียกว่า first priority นี่ก็คือห้องปั่นจักรยานอะไรเงี้ยตรงนั้นคือห้องของทีมงานแพทย์หมอ อ๋อเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไปดูหน่อยนะน่าสนใจเพราะว่าอันเนี้ยเราเห็นว่ามันมีความเป็นมืออาชีพมากแต่ห้องแพทย์มันคืออะไรวะ นี่คือฟิสิโอครับที่คอยดูแลอาการบาดเจ็บของนักกีฬา ฟิซิโออะไรนะฮะ physiologist ฟิสิโอเทอราปีครับก็คือนักกายภาพบำบัด ตำแหน่งนี้ต้องอยู่ที่นี่ทุกวันไหมครับตอนนี้ได้ ทุกวันครับส่วนใหญ่ก็จะคอยรีเช็คนักกีฬาก่อนซ้อมด้วยว่านักกีฬาวันนี้พร้อมที่จะซ้อมไหมอะไรแต่ละวันใช่ คือฟิตเนสโค้ชหมอกายภาพเขาจะมาประชุมกันตรงนี้ ครับ แล้วก็จะมาประชุมเตรียมความพร้อมให้กับนักกีฬาแต่นักกีฬาก็ต้องมาหาเองนะไม่ใช่ว่าคือเราเป็นอาชีพแล้วนะคือเราต้องรู้ตัวเองว่าเราวันนี้เราเป็นไงบ้างเสร็จปุ๊บพวกเขาก็จะส่งรายงานไปคุยกับโค้ชต่อประชุมว่ารู้สึกว่าคนนี้แบบมีอาการแบบนี้นะผมคิดว่าต้องแยกออกมาก่อนดีกว่าไหม แสดงว่าเจ็บนิดเดียวก็ต้องรีพอร์ตกับที่นี่แหละ ใช่ครับคือมันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าอาการบาดเจ็บมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เขาจะมีผลต่อพวกเขาด้วยถ้าทำไมถึงเจ็บเขาก็จะโดนถามมาเพราะอะไรคำว่าเพราะอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าพวกเขาจะซวยไงเพราะฉะนั้นนักกีฬาก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพว่าทำไงนักกีฬาก็ต้องเป็นมืออาชีพมาดูแลตัวเองไม่ให้เจ็บ เพราะเขามีหน้าที่รักษาแต่นักกีฬามีหน้าที่เตรียมความพร้อมไม่ให้เจ็บแต่คือมันก็ต้องแบบไปควบคู่กันมันก็ต้องมีเหตุผลของมันว่าสาเหตุนี้มันมีหลายสาเหตุไงครับ ทางเนี้ยสมมุติว่ามันมีอาการบาดเจ็บเราต้องคอยประเมินไหมครับว่าเมื่อไหร่นักเตะจะกลับมาได้หรือรักษาแผนการรักษาอะไรยังไง ใช่ครับทั้งหมดครับเราก็ต้องประเมินจากว่าเขามีอาการบาดเจ็บอะไรก่อนแล้วก็จะประเมินจากผลจาก MRI หรืออัลต
ตราซาวด์สแกนว่าระยะเวลาเนี่ยจะได้แผนได้ว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่แล้วเราก็จะทำแผนว่าสัปดาห์แรกเราจะทำอะไรสัปดาห์ที่2เราจะทำอะไรสัปดาห์ที่3เราจะทำสัปดาห์ที่4เขาจะกลับไปสู่ทีมได้เมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ วอมก็เป็นธุรกิจเนาะที่จะต้องรู้ไทม์ไลน์ในการกลับมาทำงานกัน ผมว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนักฟุตบอลเองก็ไม่อยากมีอาการบาดเจ็บเขาก็ไม่อยากรักษาคนที่เจ็บเพราะมันก็มีผลต่อการทำงานของเขานักฟุตบอลที่เจ็บก็มีผลต่อนักกีฬาเพราะว่ามันก็มีผลต่อการต่อสัญญาทุกอย่างมันต้องไปพร้อมกันคุยด้วยเหตุผลและก็แก้ไขปัญหาถามอย่างหนึ่งเราเห็นแบบนักเตะแบบพรีเมียร์ลีกเวลาเขาแบบเจ็บกันเขาก็ยังจ่ายค่าจ้างอยู่ถามนิดนึงแบบไม่รู้เลยสมมติว่าเราบาดเจ็บเรายังได้ค่าจ้างเต็มอยู่ไหมครับได้ค่าจ้างครับเพราะมันอยู่ในสัญญาเพราะว่าคือมันอย่างที่ผมบอกนักกีฬาไม่มีใครอยากเจ็บเพราะเจ็บมันมีผลต่อจิตใจก่อนหนึ่ง2คือมันก็มีผลต่ออนาคตในการต่อสัญญาใช่นั่นคือสิ่งที่เราเป็นมาผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเจ็บอย่างผมเนี้ยถ้าเจ็บคือมันก่อยอ่ะมันเซ็งมันต้องฮิวจิตใจตัวเองกลับมาเราถูกห้ามปาร์ตี้ป่ะตอนที่ผมไปอยู่ญี่ปุ่นอ่ะพวกญี่ปุ่นมันชอบดื่มแต่ว่าเขารู้เวลาดื่มเขามืออาชีพของเขาคือเวลาซ้อมเต็มที่เวลาดื่มพวกมันก็เต็มที่แต่คือมันอยู่ๆแข่งพรุ่งนี้มันไม่ไปดื่มกันหรอกพี่นึกออกมันจะไปดื่มประมาณแบบถ้าหยุด 2-3 วันมันก็อาจจะไปดื่มของมันอ่ะแต่ภาพจำของแต่ละคนไทยชอบบอกไอ้นี่แม่งไปดื่มอย่างเงี้ยไอ้นี่มันไปดื่มอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วพอมันเป็นมืออาชีพมากขึ้นอ่ะเรานักเตะไทยทุกคนตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้มันมีความเป็นมืออาชีพตรงที่ว่าสโมสรแต่ละสโมสรทุกคนเหมือนแบบพยายามดูแลตัวเองให้มันดีที่สุดเพราะว่าวันนึงอ่ะวันนี้เล่นได้แต่อนาคตคุณอาจจะมีเงินเดือนที่ลดลงถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองดีๆแล้วเดี๋ยวนี้ภาพการที่มันออกไปอ่ะคนเขาอาจจะไม่รู้ในทุกๆเรื่องของคุณอ่ะแต่เขาอาจจะเห็นแค่ภาพเนี้ยแล้วเขาก็ไปบอกต่ออย่างงั้นเดี๋ยวพาไปดูห้องรักษาก็อาจจะมีอันนี้คือห้องที่แบบจะมีเครื่องช็อคเวฟเครื่องไฟฟ้าลดอาการบาดเจ็บเป็นห้องกายภาพแล้วห้องกายภาพอันนี้คือเฮดนะครับอันนี้คือรองลงมาเมื่อกี้ก็ลองลงมาเป็นทีมที่เขาดูแลกายภาพนักฟุตบอลแล้วเขาก็ไม่ชอบให้ใครเข้ามาห้องนี้เท่าไหร่เพราะเขาไม่อยากให้มีการบาดเจ็บอันนี้ก็คือนี่คือพี่ก๊อฟนี่คือพี่ตั้มส่วนอันนี้คือน้องชัดคนใต้เป็นนักฟุตบอลนะเขาชื่อฉัตรมงคลตอนนี้มาดูแลอาการอะไรกันอยู่ครับโทษทีก็มาขยับร่างกายเตรียมพร้อมที่จะซ้อมไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรว่าเราขยับกล้ามเนื้อขยับข้อต่อให้แบบยืดเส้นอย่างเงี้ยยืดเส้นก่อนอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะคือเขามาดูแลของเขากันเองจริงๆต้องขอบคุณแล้วก็รบกวนแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นอีกไหมครับตรงนี้ห้องพี่ครับนี่คือห้องรองเท้าของพวกเรานะเดี๋ยวนะทำไมสตาร์ทมันหลายคู่ขนาดนี้ก็โอ้โหพวกเราคือเท้าตะขาบคือแต่ละคนเขาจะมีรองเท้าที่สลับสับเปลี่ยนเวลาซ้อมเวลาแข่งอะไรเงี้ยอย่างเจเนี่ยจะมีรองเท้าอย่างนี้ประมาณสักกี่คู่ครับที่นี่ก็น่าจะเป็น10ครับโอ้มันต่างกันไงอ่ะปุ่มสั้นปุ่มยาวไม่เลยคือเจรู้สึกว่าคือทำไงได้เราอยากมีรองเท้ามันเยอะแล้วมันเวลาบางทีฝนมันตกที่ใดอ่ะเราก็เปลี่ยนให้มันใส่คู่ใหม่เราชอบแบบนั้นแล้วสมมุติว่ามี10คู่นี่คือเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยป่ะรุ่นเดียวกันหมดครับเหมือนกันหมดผมได้ข่าวมาว่าเขาเป็นคนชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆกินข้าวจะชอบกินร้านเดิมใช่กะเพราหมูสับไข่ดาวก็ผมมีวันนึงคุยกับน้องที่เนี่ยพี่กินง่ายพี่กินกะเพราหมูสับไข่ดาวกินได้อย่างเดียวมาบอกอันนี้พี่กินยากแล้วเพราะพี่กินได้อย่างเดียวก็จริงแล้วก็ทุกคนแบบก่อนซ้อมหลังซ้อมต้องชั่งน้ำหนักกันยังมีรองเท้าอะไรเงี้ยก็มีเบอร์แต่ละคนอะไรเงี้ยเรียงครับผมถามนิดนึงเสื้อเนี่ยเห็นมันจะมีอยู่ประมาณสักแต่ละชุดเนี่ยจะมีประมาณ2ชุดแหละเพราะไม่มีกางเกงด้วยทีเนี้ยต่างกันยังไงอ่ะเสื้อ2ตัวนี้คือตอนผมกลับมาจากญี่ปุ่นอ่ะคือเขาจะมีชุดให้คนละ 3-4 ชุดเลยวางเรียงผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยเหมือนแบบสมมติพี่ซ้อมเสร็จพี่เปลี่ยนเพื่อที่จะไปเล่นฟิตเนสต่อมันจะได้ไม่เปื้อนเหงื่อเพราะเวลาพี่ซ้อมยิ่งที่ไทยเนี่ยเหงื่อพี่จะเปียกไปหมดแล้วพี่ใส่ชุดพี่ใส่ชุดนี้ไปเล่นฟิตเนสต่อเครื่องฟิตเนสก็จะเปื้อนเปียกดูเลอะเทอะเราก็รู้สึกว่าอยากให้เขาแบบมี2ชุดมันคือสิ่งที่เราควรที่จะเป็นควรที่จะมืออาชีพมากขึ้นแค่นั้นเองโอเคแล้วก็นี่คือแบบมีทั้งเจนลบของเขาดีพี่ตังสารัตอยู่เย็นเพราะไม่เคยอยู่เช้านี่คือหมอนนวดของเราคืออาร์มเจ้าอ้วนแล้วก็เจ้าแบงค์แล้วมัดสุมอะไรกันตรงนี้ทำไมต้องคือตรงนี้คือที่แบบรีแลกซ์คุยกันแล้วก็จะมีกาแฟมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีผลไม้มากินแล้วก็จะมีคอยแบบคนมานวดให้เราอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยคือเครื่องเกมเรดี้ที่แบบเอาไว้ใส่ขาทำความเย็นเครื่องเกือบ 200,000อะนี่คืออะไรนะความเย็นเหรอใส่น้ำแข็งเข้าไปมันจะทำความเย็นปรับอุณหภูมิได้แล้วก็ใช้อันเนี้ยแล้วก็ไปห่อขามันจะทั้งบีบอัดแล้วก็เย็นด้วยคือส่วนใหญ่ก็จะใช้ก่อนซ้อมหรือหลังซ้อมก็ได้แล้วแต่เพื่อบางทีเรากล้ามเนื้อเราทำงานหนักมาเนี่ยมันเกิดอาการอักเสบน้ำแข็งมันจะไปช่วยลดการอักเสบได้ดีที่สุด
ฟื้นตัวเร็วขึ้น ใช่ครับ เหมือนที่นักฟุตบอลจะชอบเอาตัวเองเข้าไปแช่ถังน้ำแข็งอยู่ ใช่ใช่ก็ของเราก็จะมีไม่ใช่น้ำแข็งนะว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอุณหภูมิที่เขาวัดมา คือมีทุกอย่างวัดอุณหภูมิว่าต้องเย็นเท่านี้ต้องร้อนเท่านี้แล้วก็มีห้องซาวน่าอันนี้ก็เป็นไว้แบบแปรงฟันอะไรเงี้ยล้างหน้าล้างมือ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้คำว่าเย็นเนี่ยเย็นแค่ไหนที่เรียกว่าเย็น จริง ๆ แล้วถ้าเราแช่น้ำแข็งส่วนใหญ่มันจะแบบติดลบใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะเหมือนเราก็พยายามไปถามหลายๆคนอ่ะการที่มันเย็นเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดีต่อร่างกาย เพราะว่าการที่มันติดลบมันก็ไม่ดี เพราะว่ามันเย็นเกินไป แต่เนี้ยอุณหภูมิที่ดีที่เราก็ดูจากญี่ปุ่นมานะ10 กว่าองศา ซึ่งมันเป็นอุณหภูมิที่เรารู้สึกว่ากำลังดี แล้วก็สลับกับน้ำเย็นกับน้ำร้อนน้ำอุ่นประมาณ40 องศา ตรงนี้คือที่อาบน้ำ ที่อาบน้ำ ซึ่งแต่ละคนก็เดินมาแบบโบ๊ะเลย ก็คือนักฟุตบอลคือทุกที่ก็จะถอดตรงเตงเลย ถอดหมด ใช่ตรงนี้ก็จะเนี่ยบ่อน้ำร้อนน้ำเย็นนี่ห้องซาวน่าพี่ อู้หูยเจ๋งว่ะ ซึ่งจริง ๆ ที่ไทยมีไม่กี่ที่ แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ BG น่าเป็นที่อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยที่มีครบทุกอย่าง โหเจ๋งเจ๋ง อ๋อ เจ๋ง ไอ้สองบ่อนี่คืออันนึงเย็นอันนึงร้อนเงี้ ใช่ ยเหอ ครับใช่ครับ แล้วมันมีวิธีไหมว่าแบบเฮ้ยต้องลงเย็นเท่าไหร่ขึ้นร้อนเท่าไหร่ นี่เขาเขียนไว้เลยครับพี่10 นาทีเปลี่ยน10 นาทีเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้ว3-4 เซต ตรงนี้เหมือนญี่ปุ่นอะที่แบบมันเป็นพวกแบบ ออนเซ็น ออนเซนอะ ใช่อันนี้ก็เป็นห้องซาวน่า ซึ่งมี 2 ห้อง ใช่ครับ ซาวน่า1 2 นี่คือสิ่งที่นายคุณประวินแล้วก็ผู้บริหารที่นี่เขาใส่ใจในเรื่อง well being ของนักบอลน่ะ ใช่ดีที่สุดอะไรเงี้ย เฮ้ยตอนเนี้ยมันเหมือนแนะแนวบวกกับทัศนศึกษาเลยนะ จริง ของ EP เนี้ย ห้องมันน่าสนใจมาก คือทั้งได้รู้ว่าการเป็นนักบอลคนหนึ่งทำอะไรบ้าง และได้เห็น facility ของ BG อ่ะอันนี้ตื่นเต้นจริงๆ เพราะไม่เคยเข้ามาในสนามบอล สนาม เอา ซ้อมอะ เอาแค่อัศจรรย์ก็ไม่เคยเข้า ไม่ใช่แล้วจริง ๆ แล้วถ้าพูดเรื่องจริงคือโดยทุกๆ รายการอะในทุกที่เขาก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาในห้องส่วนตัวของนักฟุตบอล แต่เหมือนแบบพี่น่าจะขอมาก็โอเค ใช่ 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 ขอบคุณมากครับ ๆ ขอบคุณมากครับทาง เพ BG ราะ ที่ ว่า ช่วย อันนี้คือห้องส่วนตัวของนักฟุตบอลเลยไง ครับ ก็ต้องขอบคุณทาง BG นะแต่ทุกคนก็จะได้เห็นภาพว่าเหมือนแบบว่าผมคิดว่านายเขาน่าจะแบบเราเป็นทีมใหญ่แล้วก็ทำไงก็ได้ให้นักฟุตบอลแบบอยากอยู่ที่นี่อยากเล่นให้ที่นี่เขาก็เลยใส่ใจในทุก ๆ เรื่องอะไรเงี้ย ถ้าเทียบกับตอนที่เราไปอยู่ญี่ปุ่น facility ของ BG ตอนเนี้ยถือว่าเทียบเท่าไหม ดีกว่าบางทีมเลยครับ ดีกว่าบางทีมเลยครับ มีทุกอย่างให้อะไรเงี้ย ไปพี่ เดี๋ยวผมพาไปดูสนามซ้อมที่ออกจากทางนี้ได้เลย หมายความว่าเวลาซ้อมเสร็จก็คือเข้าทางนี้กันเลยป่ะ ส่วนใหญ่จะเข้าทางนู้นพี่เพราะว่ามัน อ๋อ คือทางนู้นก็จะมีที่เป่าเศษรองเท้า อ๋อ เพื่อไม่ให้ใช่ใช่ อ๋อหูยโคตรใหญ่ ตรงนี้คือสนามซ้อมเขาเรียกว่า TC 1 ตรงนั้นก็คือ TC 2 TC 3 อะไรเงี้ย อันนั้นก็คือจะเป็นไว้ใครจะมาเช่าพวกต่างประเทศที่แบบมาเช่าก็จะไปอยู่ตรงนู้น หมายความว่าไม่ได้มีแค่สนามซ้อมอันนี้อันเดียว ใช่ นั่นอีกนะ ใช่ คือใหญ่ และ มาก ที่พี่กำลังเห็นเนี่ยที่มีแมคโครเขากำลังฟับอยู่เนี่ยคืออนุบาลหญ้าก็คือเขาจะทำสนามหญ้าที่เอามาเตรียมสลับเปลี่ยนกับหญ้านี้ ๆ ว้าว แล้วดูเด็สนามซ้อมหญ้าโคตรสวยอะ สวยจัด ไอ้นี่มันลู่แบบยางแบบ แบบไม่เจ็บเท้าอะ เออ เนี่ยส่วนของห้องอาหารของพวกเรา อันนี้คือห้องอาหาร ใช่ ส่วนฝั่งนั้นคือที่จอดรถของนักกีฬา เวลาจะไปทีมไปเยือนที่ไหนก็จะมาขึ้นรถกันที่นี่ไหมฮะ ใช่ครับ คือเวลาเราไปเยือนส่วนใหญ่ ถ้าไปเยือนที่ใกล้ก็จะขึ้นรถที่นี่ ถ้าไปเยือนที่ไกลๆก็จะไปด้วยกันไปนอน1 คืน แล้วคือนายเขาให้ความสำคัญกับการนอนก็คืออยากให้ทุกคนนอนห้องละคน จะได้มีสมาธิ ใช่ เหมือนญี่ปุ่น ซึ่งบางทีมในไทยให้นอนห้องละ2 คนครับ เพราะว่ามันมีเรื่องงบเรื่องอะไรเงี้ย เหมือนแบบ เข้าใจครับ ที่นี่คือดีมากๆเขาใส่ใจหานักกีฬา เพียงแต่ว่าเราก็ต้องตอบแทนด้วยผลงานที่มันต้องดีกลับไปอะไรเงี้ย แล้วไอ้บิงโกตัวนั้นคืออะไรฮะ อันนั้น บิงโก ไว้ให้ฝึกซ้อมในความแม่นของนักกีฬา ใครจะมาซ้อมก็ได้ ใครจะมาอะไรก็ได้ อ๋อยิงให้โดนเลข ประตู เหรอ เงี้ย ใช่ ก็เหมือนคล้ายๆซ้อมไปยิงเล่นไปอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มีใครใช้เยอะขนาดนั้น น่าจะเป็นเพราะว่าถ้ายิงพลาดก็ต้องไปเก็บบอลไกล ใช่ เพราะว่าเหมือนจะไกลเหมือนกัน อุ๊ยแล้วที่ BG ที่ตอนนี้ก็คือมีทีมกี่ระดับครับ มีทีมสำรอง มีทีม ทีมสำรอง U17 มีทีมอะ ถ้า ไร พูด เงี้ย ตรงๆทีมสำรองผมไม่แน่ใจเลย โอเคครับ แต่รู้แต่ว่าเขามีอะคาเดมี่เขาก็มีอะคาเดมี่ที่แบบไม่รู้ว่ามีเรียนฟรีด้วยไหมหรือเสียตังค์ด้วยไหม แต่คือผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อยากมาอยู่ที่นี่เพราะว่าแค่เราเห็นฟ a ซิลิตี้ที่เราบอกไปอะถ้าพี่ถ่ายทอดไปผมว่าหลาย ๆ คนยังไงก็ต้องอยากมาอยู่ที่นี่ อยากมาสวมเสื้อ BG แล้วก็อยากอยู่ที่นี่ให้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เราก็เป็นรุ่นพี่นะ ที่ ครับ แบบเราไปเล่นต่างประเทศมาแล้วเล่นในไทยก็เป็นแบบตัวท็อปๆอ่ะ ครับ น้องๆที่แบบสนใจเรื่องกีฬาเอาไม่ใช่แค่ฟุตบอลอ่ะเรียกว่าทุกอย่างเลย ครับ มีอะไรอยากจะแบบแนะนำน้องๆรุ่นใหม่บางที่เริ่มในวันเนี้ยแบบอยากมีอาชีพเป็นนักกีฬาแบบระดับทีมชาติเงี้ย จริง ๆ ถ้านะตอนนี้คือผมว่าในทุก ๆ กีฬาถ้ากีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ยเลี้ยงชีพตัวเองได้เลี้ยงชีพครอบครัวได้ทำให้เรามีความมั่นคงสบายมากขึ้นดีกว่าและสิ่งหนึ่งที่เราแบบถ้าได้ไปอยู่ในทีมที่ดีอย่าง BG อย่างเงี้ยมันดีในทุก ๆ เรื่อง แล้วก็ทุกคนที่ก็พร้อมสนับสนุนให้เราเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นได้ แต่การที่เราจะมาถึงจุดๆนี้ได้อะ
เราต้องมีความพยายาม เราต้องมีความอดทน เราถึงจะมาถึงจุดๆนี้ได้ เพราะสุดท้ายแล้วอะณตอนนี้คนอาจจะรู้จักชนาทิพย์แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง ที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมว่ามันอาจจะง่ายขึ้นมาหน่อย นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเรามีผู้ปกครองที่เขาเห็นที่แบบมีรุ่นพี่เป็นไอดอลเขาจะบอกลูกเขาว่าเอ้ยเป็นแบบนี้สิลูกแบบนี้สิลูกคือเขาไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนว่ารุ่นย้อนกลับไปรุ่นพ่อเลยจะต้มบอลให้กินแล้วต้มรองเท้าให้กินเพราะมันเลี้ยงชีพไม่ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มันเลี้ยงได้แล้วก็มันสามารถทำให้เรามีชื่อเสียงได้คือจริงๆไม่ใช่แค่ BG อยากให้มองเป้าหมายที่ว่าติดทีมชาติไทยก่อนพอคุณติดทีมชาติไทยเนี่ยสโมสรเขาก็อยากจะได้คุณใช่นั่นคือมันต้องเป็นลำดับครับ ก็ไม่ง่ายนะ แต่ก็ต้องพยายามนะ ใช่ครับ เฮ้ยอยากชวนคุยอีกจังเรื่องแบบทีมชาติเพราะจริงๆแล้วเล่นสโมสรมันได้เงินไงแต่เล่นทีมชาติมันได้แบบเหมือนเป็นความภูมิใจเนาะ เอาอีกสักคิวหนึ่งมีไหมเดี๋ยวเราไปร้านประจำเจชนาทิพย์บ้าง ได้ ไปดูไปดูซะหน่อย ร้านไหนว่าไป ที่ไหนอะ ไปดูกะเพราหมูสับซะหน่อยว่าเขาไปกินร้า ร้าน น ไหน ที่คุณกินประจำอ่ะ โอ้โหผมกินมันก็กินได้ทุกร้านนะ ไม่กินง่ายจริงเหรอ พี่ไปหาร้านให้ผมแล้วผมไปดีกว่า ไม่ต้องเอาแพงเอาแบบเร็วๆไม่ต้องเสียเวลา ส เวลา บาย กิน ๆนะ ครั้งหน้าต้องชวนพี่โค้ชมาด้วย จริงๆไอ้ มา คนนั้น ชวคุย เนี่ย อีก บ้า คนนั้นเขาชอบ ที่สุดเลย ฟุตบอลมาก ใช่ครับ ผลลงแล้ว ลงพอดีเลย วันนี้ขอบคุณเจมากจริงๆขอบคุณ แล้วตัวเลยครับพี่สวัสดีครับพี่นักเรียนครับ พีทีปทุมขอบคุณ ป นะครับ ทุมยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้ที่ช่วยเราจริงๆเพราะเราอยากดูอาชีพนี้จริงๆแล้วก็ได้สัมภาษณ์เจด้วยขอบคุณมากจ มี ริงๆ พี่ นะค ต่ รั อบ ไปนะกำลังสนุกเลยเนี่ย แล้วก็ทีมกีฬาไหนนะครับที่เป็นทีมวอลเลย์ วอลเลย์ห ที ญิ ม งนี่ก็น่าไปนะ จะสนุกเกอร์จะเซปักตะกร้อชวนมานะอยากไปดูว่าเขาซ้อมเป็นไงว่ายน้ำทีมอะไรก็ตามอ่ะชวนนะครับพวกเราเสือร้องไห้จะไปเยี่ยมนะครับ คำถามส่งท้าย ครับ ถ้าฝนตกเงี้ยซ้อมไงอะ คือย้อนกลับไปนิดนึงนะอยู่ญี่ปุ่นอ่ะต่อให้คุณจะฝนตกคือแบบคุณก็ต้องซ้อมได้ซ้อมน้อยซ้อมไว้ก่อน คือสุดท้ายแล้วมันก็ฝนตกเหมือนกันนะนั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ บางทีตอนแข่งมันมีโอกาสฝนตกเหมือนกัน ใช่ มันก็ต้องเล่นตอนฝนตกด้วย ใช่ฟุตบอลคุณจะเก่งคุณมาซ้อมเบาคุณก็ไม่เก่งหรอก เจ๋งครับขอบคุณนะครับ ครับ